สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตกานาดสูตรช็อกโกแลตชิฟฟ่อนสูตรเค้กง่ายๆสำหรับมือใหม่เราไปลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการทำส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะ3ฟองตามด้วยนมสดและน้ำมันใช้จะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนราหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้แต่ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มนะคะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้นมผงสำหรับเบเกอรี่และเบกกิ้งโซดาค่ะร่อนของแห้งลงไปในส่วนผสมของเหลวจนกระทั่งแป้งหมดจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนหมดผงแป้งเสร็จแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเป็นไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่ออีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศต่อไปเราจะผสมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวโดยตักแบ่งมาผสม3รอบแต่ละรอบให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือทั้งนี้ก็จะต้องไม่ทำนานเกินไปเพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูได้เมื่อคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือแล้วก็ให้ใช้ไม้พายคนตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ถาดได้เลยใช้เป็นถาด7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดหากเพื่อนๆไม่มีถาดสี่เหลี่ยมจะใช้เป็นพิมพ์เค้กวงกลมก็ได้ขนาด 2-3 ปอนด์ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศเสร็จแล้วก็นำเข้าอบเลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปเบาๆถ้าเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซตตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราไปทำช็อกโกแลตกานาดใส่ช็อกโกแลตลงไปในวิปปิ้งร้อนตามด้วยเนยสดจากใส่เป็นเนยเค็มเสร็จแล้วพักไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นหรือจะนำไปแช่เย็นไปก่อนก็ได้ต่อไปเราก็มาตีวิปปิ้งครีมค่ะก็จะมีวิปปิ้งครีมวันนี้ใช้แบบกึ่งเดรี่ตามด้วยนมข้นหวานใส่ลงไปค่ะแล้วก็แบ่งช็อกโกแลตกานาดมาใส่ในวิปปิ้งครีมเล็กน้อยใส่มากน้อยตามต้องการเลยค่ะจากนั้นเราก็เปิดสปีดความเร็วสูงตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูวิปปิ้งครีมสามารถใช้ได้ทั้งแบบเดรี่นอนเดรี่หรือกึ่งเดรี่เลยค่ะเมื่อตีจนขึ้นฟูดีแล้วจะนำไปใส่ถุงบีบเตรียมไว้สำหรับบีบบนหน้าเค้กระหว่างที่ยังไม่ใช้ก็จะนำไปแช่เย็นไว้ก่อนใส่ถุงบีบไว้แบบนี้เมื่อจะใช้ก็นำไปตัดปลายถุงออกเค้กที่เราพักไว้เย็นแล้วจะตัดด้านบนออกเพื่อให้เค้กเรียบเสมอกันจากนั้นก็ทำการสไลด์เค้กออกเป็น2ชั้นนำวิปปิ้งครีมที่เราใส่ถุงบีบไว้มาบีบบนเค้กให้ทั่วจากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดเค้กให้เรียบเสมอกันหรือจะใช้ที่ปาดเค้กแบบนี้ก็ได้เอาที่สะดวกจากนั้นนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาวางด้านบนแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตกานาดที่เราทำไว้ราดให้ทั่วแล้วก็ใช้ไม้พายช่วยปาดให้เรียบอีกรอบหนึ่งค่ะจากนั้นเราก็จะนำเค้กไปพักไว้ในตู้เย็นให้เค้กเซตตัวประมาณ1ชั่วโมงพักจนเค้กเซตตัวดีแล้วก็นำออกมาตัด
เตรียมรับประทานได้เลยแจ็คตัดขอบออกทั้ง4ด้านเพื่อความสวยงามจากนั้นก็จะตัดแบ่งเค้กออกเป็น6ชิ้นเพื่อนๆจะตัดขนาดกี่ชิ้นก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเค้กช็อกโกแลตกานาชสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากหอมครีมหอมช็อกโกแลตทานเพลินเลยค่ะรสชาติไม่หวานแสบคอถ้าเพื่อนๆชอบเค้กช็อกโกแลตต้องลองทำสูตรนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นเค้กอะไรอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ